สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ลมแรงนะคะวันนี้ค่อนข้างลมจะแรงเลยนะคะแต่เราจะมาฉีดยาป่ามะเขือพวงกันนะคะเราจะมาดูว่าเวลาลมเขาแรงเนี่ยฉีดยาป่ามะเขือพวงเราจะมีวิธีฉีดยังไงนะคะให้เวลาลมแรงแล้วฉีดได้ดีนะคะนี่ค่ะลมกำลังจะเริ่มมาเลยนะคะตอนช่วงนี้พอดีเลยแล้วก็ทุกวันด้วยนะคะทีนี้เรามาฉีดกันเลยดีกว่านะคะขั้นแรกเลยนะคะเราก็ต้องดูปริมาณนะคะเร่งปั๊มเร่งมอเตอร์ของเราถังฉีดยาของเราให้พอเหมาะนะคะพอลมมาแบบนี้นะคะบางทีเราก็ฉีดไม่ได้นะเพราะว่าพอลมมาแล้วเขาจะโดนมะเขือพวงของเราจะทำให้มะเขือพวงแย่เลยนะคะเพราะมะเขือพวงเขาจะมีขนใบของเขาจะมีขนนะคะเขาจะจับติดได้ไวฝ่าใบอื่นที่ไม่มีขนนะคะถ้าลมแรงนะคะเรามีวิธีง่ายๆเลยนะคะนี่ลมไปทางนี้นะคะลมไปทางนี้พัดไปทางที่เรากำลังจะเดินไปนะคะทางนี้เราก็เวลาถึงโคนเห็นไหมคะเราก็พยายามนะคะให้เยอะมาทางข้างที่ไม่มีลมหน่อยนึงเห็นไหมคะแล้วก็ตะแคงนะคะหัวฉีดออกจากมะเขือพวงกำลังงามมากเลยนะคะเพื่อนๆคะวิธีการฉีดง่ายมากเลยถึงจะมีลมแรงนะคะแต่สังเกตดูนะคะเราจะสังเกตดูว่าลมแรงจริงแต่ลมล่างที่ติดกับดินนะคะที่ติดกับพื้นดินเขาจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ลมล่างนะคะเราเรียกว่าลมล่างนะคะแบบนี้ก็ง่ายเลยนะคะเราก็ฉีดไปได้เรื่อยเลยเขาจะมีลมล่างลมบนนะคะลมบนก็คือที่เรายืนอยู่แล้วข้างบนเราจะรู้สึกว่าลมแรงเนี่ยเราก็เรียกว่าลมบนนะคะลมล่างก็คือลมที่ติดกับพื้นดินนะคะเขาก็จะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นนี่เจ๊ก็ฉีดไปได้เรื่อยเลยนะคะทั้งอันนี้จะปลูกในป่าลำไยเล็กนะมะเขือพวงกำลังงามเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ลมกำลังมานะคะแล้วก็ตะแคงนะคะตะแคงหัวฉีดออกจากโคนต้นเลยนี่อย่างนี้เลยนะคะลมไปทางไหนนะคะเราก็พยายามจะยื้อไม่ให้ไปตามแรงลมเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะคือเจ๊ฉีดทุกทีนะคะจะไม่มีมะเขือพวงหรือของจะไม่เสียหายเลยถ้าไม่โดนต้นแบบจังๆแบบเราไม่เห็นป่ารกมากอะไรทำนองนี้นะคะจะไม่เสียหายเลยนะคะดูต้นนี้นะคะงามมากเลยสังเกตนะคะถ้าลมไปทางนี้นะคะถ้าลมไปทางนี้ลมเราจะไปทางนี้ใช่ไหมคะถ้าลมไปทางนี้เราจะต้องเอาหัวฉีดนะคะมาขึ้นมาทางนี้หน่อยนึงขึ้นมาอีกทางนึงคนละทางเลยนะคะอย่างเช่นนะคะเวลาลมแรงตอนนี้กำลังแรงนะคะอันนี้คือต้นมะเขือพวงที่เราจะฉีดใช่ไหมคะโคนต้นเราก็ฉีดให้ไกลหน่อยนึงนะคะเราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะละอองเราจะฉีดให้ไกลจากโคนหน่อยนะนี่แล้วมาต้นนี้เราก็จะขีดใกล้โคนหน่อยเพราะว่าลมเขาจะตีพัดยาไปทางลมนะคะตามลมแต่ต้องสังเกตด้วยค่ะว่าลมข้างล่างลมล่างของเราจะไม่แรงนะคะนี่ลมบนของเราจะแรงดูลักษณะจากใบมะเขือพวงนะคะแต่ข้างล่างไม่แรงสังเกตได้เลยนะคะนี่วิธีนี้นะคะจะทำบ่อยๆเลยแต่ที่แน่ๆนะคะเราใช้ยาที่ไม่ดูดซึมนะคะเพราะเขาจะสลายไปกับหญ้ากับพื้นดินแค่ผืนผิวๆนะคะแต่ถ้าเป็นดูดซึมบางทีเจ๊ก็กลัวว่ารากของมะเขือพวงเขาก็จะดูดซึมไปด้วยนะคะประมาณนั้น
วิธีนี้นะคะเจ๊ใช้บ่อยมากเลยแล้วก็เห็นไหมคะมะเขือพวงไม่มีความรู้สึกหรือว่าอะไรเลยยังงามเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับว่าเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมากกว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าแรงลมนะคะไปทางไหนเราก็สามารถคุมยาของเราได้อยู่แล้วนะคะนี่ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะถ้าลมไปทางนี้เราก็ต้องฉีดข้างนี้ให้เยอะๆหน่อยคือว่าให้เว้นระยะห่างจากโคนมาหน่อยประมาณนี้เลยนะคะจากโคนอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะโคนอยู่ตรงนั้นโคนเขือพวงแล้วก็ฉีดให้ไกลมาถึงตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้เลยแต่ว่าละอองของเขาก็จะโดนหญ้าบริเวณใกล้ๆเหมือนกันนะคะเทคนิคง่ายๆเลยนะคะเวลาฉีดยาหญ้าในป่ามะเขือพวงป่ามะเขือป่าพริกหรือว่าป่ายางอะไรก็แล้วแต่นะคะเทคนิคง่ายๆเลยเราดูแรงลม2นะคะเราต้องดูถังค่ะว่าเราจะเร่งขนาดไหน3นะคะเราก็ต้องดูว่ายาเขาดูดซึมไหมอะไรไหมมันถูกกับพืชที่เราปลูกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะแต่ไม่ใช่ว่ายาดูดซึมจะไม่ดีนะคะดีทุกยาเลยแต่ว่ามันเหมาะกับสภาพแบบไหนสภาพพื้นผิวของพืชคันแบบไหนเท่านั้นเองนะคะเทคนิคนะคะจะบอกเคล็ดลับเลยนะคะถ้าเราผสมยาเป็นป่าแบบนี้นะคะเป็นยาเขียวหรืออะไรนะคะยาเขียวนะคะที่เรามาฉีดเราต้องผสมให้เข้มหน่อยนึงนะคะเข้มกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะเพื่อเขาจะได้ตายแบบทีเดียวเลยนะคะให้ได้นานหน่อยตายได้นานหน่อยนึงค่ะค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะเจ๊ก็อยากจะมาเล่ามาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าประสบการณ์ของเจ๊เวลาฉีดยาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาถากหญ้าถากโคนด้วยนะคะต้องใช้แรงงานมากแบบนี้ก็ทุนแรงไปได้อีกหนึ่งอย่างนะคะนี่ค่ะมาดูต้นเล็กนะคะเวลาฉีดอย่างนี้เลยต้องให้ไกลหน่อยนะคะยิ่งตอนนี้เขายังไม่มีลมยิ่งดีใหญ่เลยนี่รับรองเลยค่ะจะฉีดแบบนี้นะคะไม่มีโดนมะเขือพวงเลยค่ะจะบอกว่าฝีมือก็ไม่ใช่นะคะแต่เป็นเทคนิคนะคะเพื่อนๆก็ทำได้เลยนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย